รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะมาเป็นตัวช่วยให้น้องๆสามารถเตรียมพร้อมเข้าสอบมหาวิทยาลัยในฝันได้นั่นเองนะครับและตอนนี้พี่เมาอยู่ที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับและตอนนี้อยู่กับน้องแก้มนั่นเองนะครับน้องแก้มครับตอนนี้พี่ๆน้องๆหลายๆคนน่าจะอยากรู้จักน้องแก้มนั่นแหละน้องแก้มครับแนะนำตัวหน่อยจ้ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวธนพรเงินดิตชื่อเล่นชื่อแก้มอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5ค่ะน้องแก้มเสียงใสมากน้องแก้มจ๋าวันนี้จะพาพี่เมาส์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไปติววิชาอะไรแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหนครับค่ะวันนี้นะคะจะพามาติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์กับครูพี่อุ๋ยอาจารย์กุลนาถประพันธ์นี้ค่ะครูพี่อุ๋ยคณิตศาสตร์อันนี้เป็นพาร์ทที่2แล้วปกติเราชอบไหมครับวิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้ชอบค่ะแต่ว่าเรียนได้แต่ก็เรียนได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่น้องฟิล์มพูดแบบนี้เลยนะครับแต่บอกว่าพอติวแล้วเนี่ยโอ้โหเลเวลขึ้นเลยน้องต้องเป็นเหมือนกันแน่นอนพร้อมหรือยังจ้าสำหรับพาร์ทที่2กับครูพี่อุ๋ยวิชาคณิตศาสตร์ไปเลยจ้ะนักเรียนทั้งหมดขอเคารพครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับวันนี้เรามาพบกันที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมโอเคอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เรามาเจอกันนะครับคราวที่แล้วเราติววิชาอะไรไปแล้วคณิตศาสตร์ A level นะครับยังไม่จบเลยแต่ว่าพอรู้เรื่องไหมเนอะพอมีกำลังใจขึ้นว่าถ้ามันถึงคนเขาจะบอกมันยากนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าเราเปิดใจและเปิดโอกาสเนี่ยสิ่งที่มันยากเนี่ยก็จะทำได้แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยคำปฏิเสธเมื่อไหร่พี่บอกเลยนะปิดประตูความสำเร็จเลยนะครับโอเคไหมงั้นพยายามให้มากอะไรก็ตามที่เราไม่ชอบก็ต้องฝืนหน่อยนะครับอย่างน้อยๆมันก็ต้องใช้นะครับทีนี้วันนี้เรามาลุยต่อเลยครับน้องคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราทำไปแล้วถึงข้อที่4นะวันนี้จะมาดูข้อ5นะครับในข้อ5ของเราเนี่ยน้องเปิดชีทมาดูเลยนะครับข้อ5นี้ขึ้นมารู้เลยครับบทอะไรครับน้องล็อกการิทึมเคยเรียนไปแล้วตอนม.อะไรครับม.4 นะครับบางคนบอกลืมไปแล้วพี่อุ๋ยไม่เป็นไรเรามาโจทย์ก่อนการทำล็อกต้องรู้กฎของล็อกก่อนครับมาจดกฎล็อกที่ต้องใช้ก่อนเลยกฎของล็อกนะครับที่ต้องรู้ใช้คำว่าที่ต้องรู้เลยนะจริงๆแล้วท่องหมดเลยก็ดีแต่ว่ามันไม่ได้ออกหมดทุกข้อหรอกน้องมันออกแค่บางข้อที่นิยมใช้กันที่ต้องรู้มีอะไรบ้างครับมาเริ่มข้อที่1ข้อที่1ถ้าเราไปเจอล็อก A ฐาน B A ยกกำลัง N ทุกคนจดเลยครับ A กำลัง N จำได้ไหมตอนม.4 คือเราสามารถตบ N ไว้ไหนได้ข้างหน้านี่นะขนาดทวนนิดนึงยังจำได้เลยไว้ข้างหน้าจ้าซึ่งอันนี้กฎนี้จะใช้กับล็อกเท่านั้นนะครับห้ามใช้กับบทอื่นเลยใช้ได้เฉพาะล็อกอย่างเดียวต่อมาข้อที่2จะคล้ายกับข้อแรกต่างกันตรงที่ว่ากำลัง n นั้นอยู่ที่ b กำลัง n นั้นอยู่ที่ b อยู่ตรงฐานนั่นเองใครพอจะจำได้ไหมว่าถ้ากำลัง n อยู่ที่ b ตบมามันจะได้อะไรตรงนี้1ส่วน n เก่งมากครับน้องโอ้โหมีน้องหลายคนช่วยตอบได้นะครับอันนี้ดีไม่เป็นไรครับใครตอบไม่ได้ลืมไปแล้วเราก็อาศัยวิธีการจดเอาแล้วกันนะครับเราไม่ได้ใช้ล็อกบ่อยๆแล้วก็ลืมเหมือนพี่อุ๋ยพี่ติวทุกวันพี่ก็จำได้น้องว่าถ้าพี่ไม่ติวสักปี2ปีลืมไหมลืมพี่ก็ต้องลืมเพราะเผลอนะพี่จำไม่ได้แล้วมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้เข้าใจน้องเป็นอย่างดีเลยครับต่อมาข้อที่3ครับข้อที่3ข้อนี้บางคนไม่รู้นะครับข้อนี้บางคนไม่รู้แต่ว่าบางคนก็รู้
นั่นก็คือถ้าเราเจอล็อก A ฐาน A ตอบอะไรได้เลยครับน้องรู้ปะตอบ1ครับเก่งมากเพราะมันเท่ากันใช่ไหมเช่นล็อก3ฐาน3ได้1ล็อก4ฐาน4ได้1นะครับอย่างเงี้ยตอบได้เลยทีนี้ข้อที่4ข้อนี้เป็นข้อปราบเซียนเพราะคนที่รู้จะน้อยมาก A กำลังล็อก B ฐาน A ได้อะไรข้อนี้ค่อนข้างยากคนที่ตอบได้นี่แปลว่าคนนี้แฟนมันแทนล็อกตัวจริงรู้ไหมได้อะไรได้ B ครับน้องมันจะตอบ B เลยครับยกตัวอย่างเช่นไปเจอ2ยกกำลังล็อก5ฐาน2ให้เดาตอบอะไรตอบ5ไปเจอ7ยกกำลังล็อก9ฐาน7ตอบอะไรตอบ9เก่งมากโน้ตไว้เลยครับนี่คือ4ข้อหลักๆที่ออกบ่อยนะครับนี่คือ4ข้อหลักๆที่ออกบ่อยจริงๆมีมากกว่านี้ไหมมีแต่ไม่ได้ออกบ่อยเท่าไหร่แต่ว่าน้องถ้ามีเวลากลับไปท่องก็ดีนะครับอันนี้เอาตัว4ข้อที่ออกบ่อยๆให้เห็นว่าอ๋อที่ออกบ่อยเป็นอย่างนี้นะอ่ะพร้อมยังพร้อมนะถ้าพร้อมลุยนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยเริ่มจากล็อกตัวแรกก่อนเลยครับน้องอ่านให้พี่อุ๋ยฟังหน่อยล็อกตัวแรกข้างหลังเป็น200เท่าไหร่ใช่แล้วฐานเป็น1ส่วนใคร1ส่วน4พูดตรงๆเลยนะเลข2เลขเนี่ยไม่สวยทั้ง2ตัวเลยถ้าคนที่ท่องเลขบ่อยๆจะรู้ว่า1ส่วน4ทำเป็นแม่อะไรได้แม่2จริงไหม256ก็ทำเป็นแม่อะไรได้เหมือนกันแม่2เก่งมากใครเคยท่องไหมว่า256เกิดจาก2ยกกำลังอะไรมากกว่า7แต่ไม่ถึง9เอาใบแค่นี้โคตรเก่งเลยน้องครับพี่อุ๋ยคะถ้าพี่จะทำอย่างนี้พี่เฉลยมาก็ได้นะคะขอโทษก็ช่วยไงมากกว่า7ไม่ถึง9บอกมาเหอะว่า8ฝึกท่องไว้นะ2กำลัง8ได้2กำลัง6ใครรู้มั้งว่า4เกิดจาก2อะไร4 2กำลัง2แต่1ส่วน4มันอยู่ล่างใช่ไหมถ้าพี่อุ๋ยพลิก2กำลัง2ขึ้นมากำลัง2ต้องติดอะไรติดลบเพราะฉะนั้นเวลาเราพลิกขึ้นมาจะได้2กำลังลบ2อันนี้อ๋อไหมอ๋อนะที่มันเป็นลบ2เพราะว่าตอนแรกมันเป็น1ส่วน4 1ส่วน4เวลาเอา2กลับขึ้นมาข้างบนจะเป็นกำลังลบ2โอเคไหมทีนี้มีข่าวดี8ตบไว้หน้าได้ไหมสอนไปแล้วเมื่อกี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าพี่ตบไปข้างหน้าขึ้นด้วยเลข8เสร็จแล้วลบ2ตบไว้หน้าได้ไหมได้แต่ต้องเอาไปทำอะไรกับเลข8เมื่อกี้หารเพราะมันตบจากล่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราตบจากฐานนะครับลบ2ตัวนี้ต้องตบไปหารมันจะหารข้างล่างด้วยลบ2เนี่ยใครตบไปแล้วไปคูณก็ผิดแล้วโอเคชัดเจนนะ8ไว้บนลบ2ไว้ล่างโอเคนะคะพี่อุ๋ยถามหน่อยพอน้องตบไปแล้วอะล็อกที่เหลือจะเหลือล็อกอะไรฐานอะไรดังๆล็อก2ฐาน2แอบบอกไปแล้วว่าได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้1แปลว่าล็อกหายแล้วจริงไหมทีนี้ข้างหน้าของน้องก็จะเหลือลบ8หารลบ2แน่นอนครับ8หารลบ2ได้อะไรครับน้องลบ4จดเลยครับมาแล้วครับตัวแรกลบ4โอเคนะครับอีกทีนี้ล็อกหายไปไหนล็อกได้อะไรได้1เพราะมันล็อก2ฐาน2จริงไหมคะโอเคนะฝากด้วยตัวต่อไปครับได้ลบ4เก็บไว้ก่อนนะโดยไปล็อกตัวที่2ครับเป็นล็อก600อะไรน้องเหลือ625เยอะไหมเยอะน่าจะเกี่ยวกับแม่อะไรแม่5ใครเคยท่องว่า625คือ5กำลังเท่าไหร่5กำลัง4โอ้โหน้องเป๊ะมากเลยน้องเพราะฉะนั้นตัวที่2ครับเขียนไปก่อนครับข้างหน้ามีเลข2แล้ว625เขียนว่า5กำลัง4ส่วนข้างล่างด้วยล็อก5ด้วยเขียนไปเลยใครจะช่วยพี่อุ๋ยกำลัง4ตบไว้ไหนข้างหน้ามีใครอยู่แล้ว2 4ก็เลยไปทำไมกับ2ข้างหน้าคูณเพราะฉะนั้นข้างหน้าจะเป็น2คูณ4พอตบไปแล้วข้างหลังเหลือล็อกอะไรครับล็อก5แต่ใช่1ป่ะไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่ฐาน5จริงไหมแต่มีข่าวดีมาบอกข้างล่างมันหารอะไรพอดีหารล็อก5เพราะฉะนั้นเจ้าไม่เจ้าดีจ้าล็อกตัดกันจ้าก็จะเหลือแค่2กับ4คูณกันตอบโชว์หน่อย2คูณ4เป็นเฉียบ8ครับเมื่อกี้คำตอบแรกได้เท่าไหร่ข้างหน้าลบ4ข้างหลังได้อะไรจ๊ะ8เอาลบ4กับ8มาทำอะไรกันที่โจทย์ต้องการบวกกันแล้วจับเท่ากับ3กำลังอะไรดังวะ3กำลัง A
เพราะฉะนั้นน้องเอาลบ4บวก8ครับแล้วก็เท่ากับ3กำลัง a ลบ4บวก8เหลือเท่าไหร่ครับ4เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ4เท่ากับ3กำลัง a นี่คือไคลแม็กซ์ของโจทย์ข้อนี้ไคลแม็กซ์อะไรอะพี่อุ๋ยมีใครรู้ไหมว่า4ทำยังไงใบให้ทางขวามันเลขฐานอะไรฐาน3จำได้ไหมว่า4ตัวเนี้ยมันมาจาก3ยกกำลังอะไรล็อก4ฐานอะไรนั่นเองฐาน3ใช่เปล่ากดข้อสุดท้ายที่พี่สอนเมื่อกี้จำได้ไหมเมื่อกี้ถ้าเรา3ยกกำลังล็อก4ฐาน3ตอบเลขอะไรเหมือนกันเลย4รู้ว่าทำไมพี่ใช้ฐาน3เพราะทางขวามันฐานอะไรเหมือนกันฐาน3ทางขวามันเป็น3กำลัง a ไงอ๋อยังทั้งสองข้างฐานจะได้ทำไมเท่ากันเหมือนกันถ้าทางขวาเขียน5กำลัง a ให้เดาดิถ้าทางขวาเขียน5กำลัง a พี่อุ๋ยจะเขียนทางซ้ายว่า5อะไรเดา5กำลังล็อก4ฐานอะไร5อ๋อยังให้ฐานมันทำไมกันเท่ากันจ้าเพราะฉะนั้นเวลาสอบนะหนูต้องพยายามซ้อมเยอะๆพี่อุ๋ยถึงบอกว่าใครก็ตามถ้าอยากจะสอบเลขหนูไม่ทำโจทย์เลขไม่ได้มีข่าวดีมาบอกตอนนี้สองข้างฐานเท่ากันหรือยังสามารถจับเลขข้างบนเท่ากันได้ไหมไหนตอบไปชื่นใจหน่อย a คือล็อกอะไรดังๆ a คือล็อก4ฐาน3ตรงกับช้อยข้อไหนพอดีครับใช่ข้อ2จบครับเชิญนี่แหละข้อสอบ A level เพราะฉะนั้นเรื่องล็อกก็อย่าลืมนะกลับไปท่องด้วยย้ำอีกครั้งกดล็อกมีมากกว่า4ข้อเมื่อกี้ไหมจริงๆแล้วมีมากกว่าพี่อุ๋ยเอาเฉพาะที่ใช้บ่อยๆเข้าใจไหมฝากด้วยนะเอาใจช่วยอุ้ยไปเปิดใน YouTube ก็มีเยอะแยะนะครับคลิปพี่อุ๋ยอะว่อนในเน็ตเลยคลิปสอนเลขนะคะอย่าไปเปิดผิดอันเนอร์โอเคเรียบร้อยต่อมาครับไปดูข้อที่6กันเฮ้ยนี่มันบทอะไรนี่หว่าคุ้นเมตริกเดี๋ยวก่อนเคยหาเดทไหมไหนขอโชว์หน่อยเวลาหาเดทให้คูณไขว้มี2อันคือคูณลงกับคูณอะไรคูณขึ้นไหนคูณลงให้พี่ดูหน่อยคูณลง x เจอ3ได้3อะไร3x คูณขึ้น0เจอ-1ได้0ก็เลยไม่ต้องคิดต่อไปเลยว่าเดทเป็น3อะไรครับ3x เขียนรอไว้เลยเดท a คือ 3x อีกตัวหนึ่ง b boy คูณลงได้อะไรน้อง-2คูณขึ้นได้อะไรอีกแล้ว0เพราะฉะนั้น0ต้องคิดไหมไม่ต้องเดท b ตอบลบอะไรไปเลยครับ-2นี่เขียนเดทล้อไว้ก่อนกูแสดงว่าน้องยังจำเดทได้นี่ถือว่าดีนะเนี่ยทีนี้ครับโจทย์บอกว่าถ้าเดท b inverse คูณ a เท่ากับ-6ทำยังไงล่ะทีนี้เมื่อกี้เกี่ยวกับล็อกก็ต้องท่องกฎอะไรกฎล็อกข้อนี้เกี่ยวกับเดทก็ต้องท่องกฎเดทมีกฎเดทให้ท่องเอาไหมที่ใช้บ่อยๆทุกคนโจทย์ครับกฎของเดทที่ออกบ่อยที่ออกบ่อยๆจริงๆกฎเดทมีเยอะนะครับแต่ว่าที่ออกบ่อยๆพี่เอามาให้3ข้อแค่3ข้อนี้หนูก็เจอบ่อยแล้วเริ่มข้อที่1เดท a บวกลบ b ทุกคนโจทย์เดท a บวกลบ b จำไว้นะห้ามกระจายเป็นเดท a บวกลบเดท b ก็คือเดทกระจายบวกลบไม่ได้โน้ตไว้พูดดังๆเดทกระจายบวกลบไม่ได้หนูว่าในห้องสอบมีคนเผลอกระจายเดทบวกลบไหมมีมันรีบไงข้อแรกบวกลบไม่ได้ข้อที่2เดทกระจายคูณได้เขียนไปเลยถ้าคูณได้ถ้า a กับ b คูณกันกระจายเป็นเดท a คูณเดท b ได้เขียนโน้ตไว้นะครับ2ข้อแรกอย่าท่องสลับกันนะใครท่องสลับกันมั่วซั่วผิดนะเอาใหม่เดทห้ามกระจายเครื่องหมายอะไรที่กระจายไม่ได้ชัดเจนดีมากขอบคุณมากเดทกระจายอะไรได้คูณนะโอเคข้อที่3สุดท้ายครับถ้าไปเจอเดทอินเวิร์สให้น้องสลับเป็น1ส่วนเดท a ข้างล่างหรือถ้าไปเจอเดท b อินเวิร์สให้น้องสลับเป็น1ส่วนเดท b ข้างล่างแสดงว่าถ้าเจอยกกำลังลบ1ให้กลับเป็น1ส่วนเดทชัดเจนจดไว้ย้ำนะครับนี่เป็น3ข้อที่ออกบ่อย
จริงๆมีมากกว่านี้นะฮะไปดูใน YouTube ได้มีเยอะแยะ หรือจะไปดูย้อนหลัง ETV ก็ได้นะครับมีหมดขออย่างเดียวคือให้เราตั้งใจแค่นั้นเองดู TikTok ได้นะทำไมจะดูคลิปพวกนี้ไม่ได้เนาะอ่ะพร้อมนะ1 2 3 B inverse กับ A ทำอะไรกันอยู่กระจายเด็ดได้ไหมดังๆได้ค่ะเริ่มเลย1 2 3กระจายเป็นเด็ดอะไรคูณกับเด็ดอะไรพูดก่อนเด็ด B inverse คูณกับเด็ด A แล้วจับเท่ากับ-6ที่โจทย์ให้มาย้ำอีกครั้งคูณได้นะบวกลบไม่ได้ b inverse กลับเป็น1ส่วนอะไรข้างหน้าน้อง1ส่วนเดด b มาครับมาดีครับเดด b รู้ยังรู้แล้วใครจำได้เท่าไหร่เมื่อกี้-2เก่งมากเดด a รู้ยังรู้แล้วเท่าไหร่เมื่อกี้ 3x แทนเลยค่ะเดด b ข้างล่าง-2ค่ะเดด a 3x ค่ะเท่ากับ-6เอาอะไรย้ายไปคูณไขว้กับ-6 -2 ลบเจอลบเป็นรวมเป็นบวก2 6ได้12เพราะฉะนั้นทางซ้ายเหลือ 3x ทางขวาเท่ากับ12เอาอะไรหาร x ตอบดังๆว่าจบช้อยข้อไหนถูกเชิญเนี่ยข้อสอบพี่อุ๋ยคะนี่มันใช่ A level เหรอคะทำไมมันถามหน่อยคนไม่ท่องกฎทำได้ไหมที่น้องทำได้เพราะเหมือนล็อกข้อเมื่อกี้ถ้าน้องไม่ท่องกฎน้องก็ทำไม่ได้หรือว่าถ้าน้องท่องแล้วน้องลืมวันสอบน้องก็ทำไม่ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายหรอกแต่เราเก่งขึ้นแค่นั้นเองเฉพาะวันนี้นะเฉพาะณตอนนี้น้องเก่งขึ้นอยู่ให้ถึงวันที่สอบนะครับไปดูข้อที่7นี่คือข้อที่เด็กไม่ชอบทำเลยมันคือเรื่องอนุกรมเรียนยังเรียนแล้วบางคนนะพอรู้อนุกรมนะไม่ทำเลยข้ามเลยให้พี่อุ๋ยช่วยไหมข้อนี้เอางี้ดีกว่าน้องอยากให้พี่เฉลยเร็วอยากเฉลยแบบช้าหรือแบบเร็วเอายาวหรือเอาสั้นถ้าสั้นนะหนูตอบพี่อุ๋ยก่อนนี่คือตัวซิกอะไรรู้จักซิกมาไหมซิกมาคือผลอะไรผลรวมแสดงว่าน้องรู้เรื่องแล้วนี่เขียนโน้ตไปเลยงั้นข้อนี้เร็วเลยอย่างนี้ง่ายแล้วถ้าน้องรู้จักซิกมานี่ง่ายแล้วเริ่มเขาข้างหลังซิกมาคือ A อะไรดังๆ AN เขาให้เริ่มต้นแทน N เป็นเลขอะไรข้างล่างเลขอะไร1ไหนตอบไปชื่นใจดีถ้าแทน1เข้าไปก็เรียกว่า A อะไร A1 แต่จบแค่ A1 ไหมไม่ถัดมาบวกกับ A อะไรดังๆ A2 เฉียบถัดจาก A2 บวกถัดจาก A3 บวกเดี๋ยวนี่จะไม่ห้ามพี่บ้างเหรอเวลาเราก็ไม่ค่อยเยอะพอแล้วกี่ตัวแรกก็พอแล้ว30โอ้โหจุดเขียนให้เหมือนพี่เลยนะเขียนให้เท่าพี่ด้วยนะโอ้โหนี่ถ้าไม่ยั้งมันซัดไปA100บ้างเนี่ยน้องคะตอนสอบสัก 3-4 ตัวพอแล้วนะคะเราไม่ได้ว่างเขียนเป็น10 ตัวนะคะคุณน้องแต่เรารู้ว่ามันไปเรื่อยๆใช่ไหมทีนี้ข่าวดีโจทย์ให้ A อะไรมาละเพราะฉะนั้นพี่อุ๋ยแทน A เลยนะ AN มีสูตรว่าอะไรที่โจทย์ให้มา1 2 3 1ส่วนลบด้วย1ส่วน N บวก2น้องเอ้ย A แรก A อะไรหนู A1 แทนอะไรลงไปแทน1เอาไหนโชว์ดิถ้าแทน1ตัวแรกจะเป็น1ส่วนใคร1ส่วน1แล้วลบด้วย1ส่วน1บวก2เป็น3อันนี้คือ A1 ไหมนะแทน1ไปได้1ส่วน1ลบ1ส่วน3อันนี้โอเคนะจ้ะหนูต้องช่วยพี่อุ๋ยหน่อยละหนูจะให้กินแรงพี่อุ๋ยไม่ได้ค่ะ A2 ค่ะแทน2ลงไปโชว์หน่อยค่ะแทน2ไปจะได้1ส่วนอะไรลบ1ส่วนอะไรลังแทนเอง1 2 3 1ส่วน2ตัวแรกดีมากลบ1ส่วน4มันต้องอย่างนี้สิอีกตัวดิโชว์หน่อยข้างหลังเสียงอย่าอ่อยอย่าเสียงอย่าผ่อนลง A3 ว่ายังไงช่วยกันตอบดังๆ1ส่วนลบด้วย1ส่วน5ทันเปล่าอีกตัวได้ไหมเมื่อกี้ให้พี่เขียนเยอะขอทวงคืนบ้างตัวที่4แทนไปได้อะไรน้อง1ส่วน4ลบ1ส่วน6อีกตัวดิเมื่อกี้ให้พี่เขียนเยอะๆตาพี่มั่ง A5 1ส่วนใครน้อง
1/5 ลบพอยังพอแล้วให้พี่เขียนเยอะก็ต้องเขียนเยอะตามนี่เอาเขียนไว้ขอโทษค่ะที่หลังจะเขียน3ตัวแรกมีใครเห็นอะไรไหมดูดีๆมีเลขที่มันเจ้ากันไหมเอาละเว้ยเลขแรกที่เจ้าคือเลขอะไรน้อง1/3ครับยังไม่หมดแค่นั้นเจ้าตัวต่อไป1 ส่วนอะไรน้อง1/4ครับยังตัวต่อไปเจ้าไอ้น้อง1/5ครับยังใครเจ้าอีก1/6เพราะเดือนต่อไปต้องมี1/6ใช่ไหมเจ้าครับยังใครอีก1/7พอละกูเหนื่อยละมันเจ้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมแสดงว่ายิ่งเขียนยิ่งเจ้าไม่มีประโยชน์จริงไหมมีตัวที่ไม่เจ้าไหมช้าๆนะกี่ตัว2 ตัวใครกับใครครับ1/1ครับจับ2 ตัวมาทำอะไรกันบวกกันมันก็เป็น1/1 บวก1/2ได้3 ส่วนอะไรดังๆ3/2ตอบข้อไหนครับตอบข้อไหนครับจบครับ3 คะแนนครับเฮ้ยพี่ถามตรงทำไมข้อสอบมันกระจอกอย่างเงี้ยถามหน่อยมีคนทำข้อนี้ได้ทุกคนเหรอรู้ไหมคนที่ทำข้อนี้คือคนที่มีความอะไรไม่ใช่มีความรู้ครับเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ความรู้เลยครับนี่กูไม่ได้ใช้ความรู้อะไรเลยครับเขาใช้ความกล้าอะไรกล้าที่จะเขียนอย่างเมื่อกี้ถ้าหนูไม่เขียนหนูจะเจอมันเจ้าไหมใช่นี่แหละความกล้าวัยรุ่นยุคนี้จำไว้คุณต้องมีความกล้าในทางที่มันถูกต้องเข้าใจยังนี่แหละเวลาสอบกล้าเขียนแต่ไม่เหมือนไม่ต้องขนาดนี้นะเมื่อกี้กล้าเยอะไปหน่อยจริงๆสักกี่ตัวพอ3 ตัวก็เจอแล้วจริงไหมโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้มันไม่ได้วัดความรู้เขาเรียกวัดอะไรภาษานักเรียนเขาเรียกวัดอะไรวัดใจว่าคุณทำไมคุณกล้าเปล่าคุณเก๋าเปล่าเนี่ยในห้องสอบเนี่ยน้องถลกแขนเสื้อเลยกล้าว่ะกล้าเขียนนะเอาใจช่วยนะครับโอเคสวัสดีครับอาจารย์ครับจากในกรณีที่เราได้แก้ปัญหามาหลายเคสแล้วก็ยังมีความกังวลอยู่ว่าเด็กๆที่กลับไปเนี่ยอาจจะไปทำพฤติกรรมเดิมๆเนื่องจากสิ่งแวดล้อมเดิมหรือว่าความที่ยังไม่เชื่อใจของเพื่อนและคุณครูว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วก็เขาจะกลับไปทำแบบเดิมอีกไหมอาจารย์มีวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างครับเรื่องนี้มันคล้ายๆกับเรื่องปัญหายาเสพติดที่ว่าพอเลิกแล้วกลัวจะกลับไปเสพใหม่เนาะแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือกลัวว่าจะสังคมหรือเพื่อนจะไม่ยอมรับหรือครูเองอาจจะไม่ยอมรับมีการมองเด็กในลักษณะที่บางทีเราเรียกตีตรานะว่าเป็นเด็กไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะนั้นก็วิธีที่จะป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้นะเราก็ต้องพยายามโดยเฉพาะครูนะฮะก็ต้องมองเด็กในแง่ดีนั่นเองนะฮะคือให้โอกาสเขาอะอย่าไปตีตราเขาว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันผิดพลาดได้แล้วก็ต้องชื่นชมเขาเสมอที่เขากลับมานะฮะแล้วก็พยายามให้ความสำคัญกับเขาเปิดโอกาสให้เขาได้ทำอะไรที่ทำให้เขาได้รับการยอมรับหรือว่าได้รับการยกย่องชื่นชมเขาก็จะมีความสุขและเขาก็จะไม่อยากไปมีพฤติกรรมเดิมอีกนะฮะแล้วครูก็ควรจะทำให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆแล้วก็คอยสังเกตเพื่อนว่ายังมีการกีดกันหรือเลือกปฏิบัติต่อเขาอีกไหมถ้าจำได้เรื่องที่เราคุยกันเรื่องการรังแกในครั้งก่อนเนี่ยจะมีอยู่อันหนึ่งที่สำคัญมากคือการไม่ยอมให้เข้ากลุ่มไม่ยอมให้ร่วมกิจกรรมเนี่ยเพราะนั้นถ้าเด็กถูกกระทำแบบนี้อีกเขาก็จะอาจจะกลับไปหาเรื่องเดิมอย่างเช่นยาเสพติดหรือพฤติกรรมอะไรที่เป็นปัญหาเนาะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เขาไปอย่างนั้นเราต้องรับเขาเข้ามาในกลุ่มให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของห้องเรียนของโรงเรียนนั่นเองเหมือนต้อนรับเขาอยู่เสมอนะโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรมองเขาในแง่ดี
ให้โอกาสเขาอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด แล้วถัดไปก็คือต้องคอยติดตามดูแลเขาอย่างต่อเนื่องนั้นเด็กที่เคยมีปัญหาเคยทำอะไรผิดมาก็แบบเดียวกัน ถ้าเราไม่สามารถคงสภาพที่ดีของเขาไว้ได้เขาก็จะกลับไปใหม่อย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่กลับไปบางทีมันอาจจะแย่กว่าเดิมนะเพราะมันเจ็บปวดไงกลับไปก็อาจจะแย่นะแล้วก็พยายามกลับมาใหม่เอาอีกแล้วอะไรเงี้ยก็วนอยู่อย่างนี้นั้นเราต้องตัดวงจรนี้ให้ได้โดยการดึงเขาไว้นะทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของโรงเรียนของห้องเรียนนะเห็นคุณค่าในตัวเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องอย่าเผลอแล้วในส่วนของอันนี้เป็นคนข้างนอกปฏิบัติต่อเขาถ้าบังเอิญมันจะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเผลอและที่แบบมีคนทำอย่างนี้กับเขาไปแต่ว่าผมอยากให้อาจารย์ลองช่วยบอกแนวทางสำหรับคนที่ทำผิดแต่ว่าเพิ่งกลับตัวใหม่แต่โดนเพื่อนพูดมาแบบนี้ต้องมาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะต้องจัดการกับตัวเองยังไงครับเพื่อให้ยังอยู่ได้ต่อบางทีทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าการพูดกับตัวเองเนาะ self talk นะเราจะพูดกับตัวเองในใจเสมอแล้วถ้าสุขภาพจิตเราไม่ดีเนี่ย self talk ของเรามันจะเป็น negative เช่นเรามันแย่เรามัน fail เรามันสู้เขาไม่ได้อะไรพวกเนี้ยถ้าเรามีความตระหนักกับตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องทำตรงกันข้ามก็คือให้มันเป็น positive self talk คือเรายังสู้ได้นะเราไม่ยอมแพ้อะไรพวกนี้คือถ้าเรานึกอะไรไม่ออกจริงๆเนี่ยบางครั้งเรานึกถึงคนที่เราชื่นชมนับถือนะที่เราเรียกไอดอลก็ได้นะหรือวีรบุรุษฮีโร่อะไรของเราอย่างเด็กเขาก็จะมีของเขาอยู่แล้วอาจจะเป็นดาราเป็นนักร้องนักกีฬาอะไรหรือคนที่เผชิญกับความยากลำบากและเอาชนะได้เนี่ยเราก็นึกถึงคนเหล่านี้แล้วก็เอามาเป็นกำลังใจซึ่งก็มีตัวอย่างมากมายนะคนที่เคยติดยาเสพติดคนที่เคยล้มเหลวหรือสูญเสียในชีวิตแล้วในสุดเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่เราก็ใช้คนอย่างนี้นะเป็นเหมือนเป็นพลังให้เรานะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคนที่แวดล้อมตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบค้ำจุนเราต้องดีซึ่งก็หมายถึงโรงเรียนนะครับครูเพื่อนครอบครัวถ้าทุกคนมีความตระหนักในเรื่องนี้แล้วคอยให้กำลังใจกันเนี่ยคอยช่วยเหลือกันเนี่ยเด็กก็จะรอดเยอะเราต้องตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้บางครั้งเนี่ยประโยคคำพูดอะไรบางอย่างที่เราพูดกับเด็กไปเนี่ยมันมีผลไปยาวนานผมนึกถึงตัวอย่างอันนึงเนาะที่ผมประทับใจนะนานแล้วผมไปอบรมครูแล้วก็มีครูคนหนึ่งลุกขึ้นมาพูดนะเป็นครูที่ใกล้เกษียณละเป็นผอ.ด้วยนะบอกว่าตอนผมเล็กๆผมยากจนนะพ่อผมก็ไปกรีดยางเนี่ยภาคใต้แล้ววันหนึ่งเขาก็รถชนตายแม่ก็เป็นแม่บ้านธรรมดาน้องผมก็มีผมก็ร้องไห้ไปหาครูผมบอกครูว่าผมต้องลาออกแล้วครับเพราะว่าผมต้องไปช่วยแม่ทำงานต้องเลี้ยงน้องเขาบอกว่าครูเนี่ยลูบหัวผมเบาๆนะฮะบอกว่าไม่เป็นไรนะครูจะช่วยเหลือเธอนะเดี๋ยวล้วงเงินให้20 บาทเนี่ยครูเธอเอานี้ไปใช้จ่ายก่อนอันนี้นานแล้วนะ20 บาทก็เยอะแล้วเดี๋ยวปัญหาที่เหลือครูจะช่วยเหลือเธอนะไม่ต้องออกนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยผมนะอายุ60แล้วผมหัวก็ล้านไปหมดละทุกครั้งที่เวลาผมหวีผมยังจำรอยมือครูที่อุ่นๆได้อยู่เสมอเนี่ยมันเป็นพลังไงที่ใช้ไปได้ตลอดชีวิตแล้วก็ครูคนนี้ก็เป็นผอ.นะก่อนเกษียณนะครับอันนี้คือง่ายมากเลยเราให้กับเด็กมันแค่รับฟังให้กำลังใจหาทางช่วยเหลือเขามีผลไปตลอดชีวิตก็คือ3อย่างรับฟังให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือคำพูดเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็อาจจะทำให้ปัญหาทุกอย่างนั้นคือเด็กอาจจะไม่กลับไปสู่จุดเดิมที่เด็กเคยเป็นและในทางกลับกันก็อาจจะทำให้เด็กนั้นเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นได้อีกด้วยแล้วมันอยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีอีกนั่นเองเห็นไหมนั้นถ้าเรามีความสัมพันธ์อย่างเงี้ยกับเด็กจะไปทำอะไรที่ไม่ดีเด็กก็จะไม่อยากให้เราเสียใจไม่อยากให้เราผิดหวังเขาแคร์เราไงแต่เมื่อไหร่ที่เขาไม่แคร์นะเขาก็ทำเนี่ยครับสำคัญมากครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเองก็ได้กำลังใจไปด้วยแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ปกครองคุณครูนักเรียนที่ฟังอยู่ก็คงจะได้กำลังใจเช่นเดียวกันจากอาจารย์ในวันนี้ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับจากข้อที่7ครับไปต่อครับโอ้โหอะไรอะไม้อะไรไม้ขีดไฟ
เห็นไม้ขีดไฟพี่นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยเด็กๆ ตอนเผาบ้าน ก็ตอนนั้นมันยังไม่ไปโรงเรียนน่ะแล้วแล้วพี่ก็เป็นคนชอบกลิ่นไม้เวลามันไหม้พี่ก็เลยเผาตู้เสื้อผ้าแม่ทุกคนพร้อม โอ้โหควันแม่งลอยเต็มออกไปนอกบ้านข้างบ้านไฟไหมโอ้โหวันนั้นเป็นวันที่เห็นความสามัคคีแถวบ้าน ทุกบ้านมาพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายเอาน้ำขึ้นมาสาดโอ้โหดีนะไม่แค่ตู้เสื้อผ้าไม่ไหม้บ้านแต่เสื้อแม่ไปหมดตอนนั้นเสร็จแล้วแม่ถามว่าใครเป็นคนทำพี่ก็บอกไม่รู้พี่อยู่บ้านคนเดียวอยู่ข้างบนโอ้โหแม่นี่ฟาดกระจายโอเคครับไม่เป็นไรครับคนเราต้องเรียนรู้ไม้ขีดไฟดวงนี้รูปที่ 1มีกี่ก้านเขียนไปสิรูปที่ 2มีกี่ก้านเดี๋ยวก่อนถ้าน้องนับผิดนี่พี่ไม่ช่วยนะถ้าแค่นับไม้ขีดไฟแล้วนับไม่ได้นี่พี่ไม่ช่วยนะเท่าไหร่ไม่นับให้ด้วยถ้าหนูนับไม่เป็นนี่พี่สอนหนูไม่ได้จริงๆแค่นับก้านไม่ขีดแล้วนับผิดเนี่ยฟาดด้วยไม้รูปที่ 3เอาแล้วมึงเฮ้ยพี่ไม่ช่วยนับนะเว้ยพี่บอกไว้ก่อนนะเว้ยเท่าไหร่18อันนี้ชัวร์นะชัวร์มั้งพี่อุ๋ยเวลาสอบพี่อุ๋ยนับยังไงนี่ไง1 2 3 4รูปที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทันไหมรูปที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เหมือนน้องเลยโอเคคำถามรูปที่ 1เป็นไม้ขีดไฟบันไดกี่ขั้นขั้นเดียวรูปที่ 2รูปที่ 3รูปที่ 4รูปที่ 5มันจะไปเรื่อยๆจริงไหมยิ่งขั้นเยอะจำนวนก้านยิ่งทำไมผมมีคำถามใครรู้บ้างว่ารูปที่ 4มีไม้ขีดกี่ก้านเท่าไหร่20เท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเก่งมากน้องพี่ไม่คิดว่าน้องจะตอบพี่ว่า28ได้เดี๋ยวก่อนรู้ได้ไง28มีวิธีรู้ยังไงอย่าบอกนะนั่งวาดรูปไม่เอานะฮะถ้าวาดรูปตายนะฮะบวกเลขมีคนช่างสังเกตมองรูปแรกเท่าไหร่รูปที่ 2เท่าไหร่เพิ่มเท่าไหร่รูปที่ 3เท่าไหร่เพิ่มเท่าไหร่แปลว่ารูปต่อไปต้องบวกเท่าไหร่เก่งมากเนี่ยคือความเก่งของน้องคนที่ทำงี้ได้เป็นคนช่างสังเกตให้เดารูปต่อไปบวกเท่าไหร่12แล้วต่อไปบวกเท่าไหร่เยี่ยมแสดงว่าเนี่ยมันจะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆจริงไหมเพราะฉะนั้นครับเอามาเขียนเป็นเลขครับเลขแรกคือ4ถัดจาก4คือ10ถัดจาก10คือ18ถัดจาก18คือ28แล้วก็จุดชั้นแรกบวกเท่ากับ6ชั้นที่2บวก8ชั้นต่อมาบวก10เสียดายด้วยที่ชั้นแรกไม่คงที่อย่างนี้ใช่เลขคณิตไหมไม่ใช่ถ้าเลขคณิตต้องชั้นเดียวเท่ากันใช่ไหมแต่ชั้นต่อมาจาก6ไป8เพิ่มเท่าไหร่ดังๆ2 8ไป10ก็เพิ่มเท่าไหร่เท่ากันแล้วใช่ไหมจริงไหมอย่างนี้เขาเรียกว่ากี่ชั้น2ชั้นเขาบอกว่าถ้ามะลิมีไม้ขีดไฟ990ก้านจะสามารถต่อบันไดได้กี่ขั้นตอบไม่ได้ถูกป่ะเพราะเราไม่รู้ว่ากี่ขั้นแต่รู้ว่าเยอะไหมเยอะแสดงว่ามันต้องมีจำนวนอยู่เลขหนึ่งที่มันตรงกับ900อะไรพอดีดังๆแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่อันเท่าไหร่จริงไหมใครที่เรียนอนุกรมมาแล้วบอกพี่อุ๋ยหน่อยพจน์แรกเขาเรียก A อะไรครับเก่งมากพจน์ต่อมาเรียก A อะไรครับพจน์ต่อมาเรียกพจน์ต่อมาเรียกพจน์ที่ไม่รู้เราเรียก A อะไรใครจำได้ AN สุดยอดตอนนี้น้องไม่รู้ว่า N คือเท่าไหร่ถ้า N เป็น20เราได้990เราจะตอบเลยว่ามีทั้งหมดกี่ขั้นถ้า A 20ขั้นจบเลยใช่ไหมทีนี้ปัญหาคือเราไม่รู้จริงไหม
น้องว่ามีคนนั่งไล่ไหมมีครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเพื่อนลูกศิษย์พี่อุ๋ยคือลูกศิษย์พี่มันใช้สูตรที่พี่สอนแล้วมันถามคือสอบเสร็จมันคุยกับเพื่อนไงเฮ้ยแกเขาได้ตอบเท่าไหร่ใครแบบเฮ้ยแกตอบเอ้ยตรงกันเลยเพื่อนลูกศิษย์พี่ก็ถามเฮ้ยเราใช้สูตรมาแล้วป่ะสูตรอะไรเรานั่งไล่แต่ถามว่าไล่เจอไหมแต่พี่บอกเลยนะเสียเวลาน้องว่าเกิน1 นาทีไหมนอกจากเสียเวลาเสียอะไรอีกเสียคะแนนไงวะก็มันทำถูกอะเสียคะแนนข้ออื่นเขาเรียกเสียโอกาสใช่ไหมเอาสูตรลัดไหมจดเราจะให้4ตัวแรกนี้ว่า A1 เราจะเรียก6ตัวนี้ว่า D1 เราจะเรียก2เลขแรกว่า D2 เขียนโน้ตไปเลยครับเราจะเขียนตัวนี้ว่า D1 กับ D2 จำไว้นะเอาแค่เลขแรกของแต่ละแถวเอาใหม่4แรกเรียก A อะไรดังๆ A1 6ตัวแรกเรียกว่า D อะไรแล้ว2ข้างล่างเรียกว่า D อะไร D2 ถ้ามีอีกชั้นก็ D3 เข้าใจไหมแสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้มากกว่า2ชั้นด้วยจริงไหมแต่ข้อสอบม.ปลายเขาออกแค่2ชั้นเพราะว่าถ้าออกมากกว่านั้นมันเสียอะไรมันจะเสียเวลาเพราะมันจะนานจดสูตรครับสูตร AN นี้มีสูตรว่า AN เท่ากับ A1 บวกวงเล็บ N ลบ1 D1 แล้วส่วนข้างล่างด้วยเลข1บวกกับวงเล็บ N ลบ1คูณ N ลบ2แล้วก็ D2 ข้างล่างจะเป็น1คูณ2จดไว้ครับนี่คือสูตรลำดับหลายชั้นเพราะถ้ามันเป็นชั้นเดียวมันใช้สูตรเลขคณิตอันนี้มันกี่ชั้นนะข้อนี้กี่ชั้นดังๆ2ชั้นก็ต้องเป็นอย่างนี้พี่อุ๋ยคะแล้วถ้าสมมติหนูไปเรียนมหาลัยปีหน้าแล้วมันเป็น3ชั้นล่ะคะให้เดา3ชั้นจะมีดีอะไรโผล่มามันจะบวกด้วยอะไรอันนี้ไม่ต้องโจทย์นะลองพูดมา n อะไร n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3 d 3ข้างล่างหารด้วย1คูณ2คูณ3มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆโอเค4ชั้นได้ไหมได้5 6ไม่ต้องทำแล้วหลายชั้นไม่ทำกันเองโอ้โหไม่ใช่บันไดนะครับเพิ่มชั้นเรื่อยๆมีข่าวดีมาบอก A1 รู้ยังแทนเลข4 N ไม่รู้ D1 เท่าไหร่เมื่อกี้ D1 6ข้างล่างส่วนที่1ตรง N ลบ1คูณ N ลบ2เราสามารถกระจายได้ไหมครับได้พี่อุ๋ยกระจายให้นะครับมันจะเป็น N กำลัง2ลบ 3N บวก2ทุกคนเขียนตามพี่ D2 เท่าไหร่ครับ2ข้างล่าง1คูณ2ก็ได้อะไรเหมือนกัน2เพราะฉะนั้นเดี๋ยว2กับ2จะทำไมกันได้เจ้ากันได้นี่น่ารักเห็นไหมเขาบอก AN มาแล้วเท่าไหร่นะเมื่อกี้900อะไรที่จำนวนไม้ขีดไฟ900เท่าไหร่ดังๆ990เขียนไปเลยครับทางซ้าย990ที่เหลือตอนนี้มีอย่างเดียวครับแก้สมอะไรครับแก้สมการถ้าแก้สมการได้ก็จบพี่อุ๋ยช่วยนะครับถ้าแก้สมการนะครับเอายังนะซ้ายมือขึ้นด้วย900อะไรเหมือนเดิมก่อนดังๆ990ทางขวาขึ้นด้วยเลขอะไรเหมือนเดิมก่อน4 6กระจายเข้าไป6เจอ n ได้6 n 6คูณลบ1อย่าลืมลบ6แจมเมื่อกี้2ตัดกันไปหรือยัง2กับ2ตัดแล้วที่เหลือลอกมาเลยครับ n กำลัง2ลบ 3n บวก2ย้ายข้างครับย้ายไปทางขวาครับทางขวาขึ้นด้วย n กำลัง2 6n ลบ 3n เหลืออะไรครับ 6n ลบ 3n เหลือ 3n เสร็จแล้วทางขวา4ลบ6ได้ลบ2ลบ2กับ2เจ้าเหลือ990ย้ายมาเป็นลบ990ปัญหาสุดท้ายที่เด็กเกลียดที่สุดคือแยกอะไรแยกแฟกเตอร์หรือแยกตัวประกอบพี่อุ๋ยช่วยครับ n กำลัง2แยกได้กี่วงเล็บ2วงเล็บ990เกิดจากอะไรคูณกันเดา33กับ30เพราะคูณกันได้990พอดีใช่ไหมแล้ว33กับ30ห่างกันเท่าไหร่พอดีห่างกัน3ตรงตามตรงกลางกันเลยก็เลยบวก33ลบ30
แยกแฟกเตอร์เลยครับน้อง n ของน้องจะมีทั้งหมด2คำตอบครับคำตอบแรกกับเครื่องหมายครับเป็นลบ3อะไรครับลบ33ถ้าใครไม่กลับเครื่องหมายตอบ33ผิดนะอีกคำตอบหนึ่งเท่าไหร่ครับ30 n ของน้องจะติดลบได้ไหมไม่ได้เพราะจำนวนชั้นต้องเป็นบวกตอบว่า33หรือตอบว่า30ครับ30ครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ครับช้อยข้อไหนถูกครับข้อ3เขียนไปเลยครับฉะนั้นคำตอบนะครับตอบช้อย3นะครับ30ถ้าคนไหนลืมกลับเครื่องหมายแล้วไปตอบ33กับลบ30แล้วไปตอบ33มีช้อยหลอกไหมน้องมีเรียกว่าเขาพร้อมจะหลอกน้องทุกอย่างเลยนะระวังด้วยนี่ก็คือในส่วนของข้อนี้นะครับข้อที่8เคลียร์แสดงว่าสูตรนี้ใช้กับกี่ชั้น2ชั้นถามจริงเคยเจอไหมปกติเคยเจอแค่เลขคณิตธรรมดาใช่ไหมแต่สูตรนี้ออกข้อสอบA-levelด้วยนะระวังด้วยทีนี้ต่อมาครับข้อที่9ครับข้อ9ข้อนี้ออกทุกปีครับดอกจันไว้เลยเขาเรียกทฤษฎีเศษเหลือจดคำพี่อุ๋ยไว้ทฤษฎีเศษเหลือทบย่อมาจากทฤษฎีบทแล้วเป็นทฤษฎีที่เด็กส่วนใหญ่ไม่ได้ท่องแล้วที่สำคัญคือมันมีแค่สูตรเดียวเท่านั้นเอาไม่เอาสั้นๆด้วยเอาไหมถ้าเอาจดให้เลยให้เลยทฤษฎีเศษเหลือทฤษฎีเศษเหลือบอกว่าถ้าน้องมีตัวตั้งเป็น px แล้วมีตัวหารด้วย x ลบ c เขียนตามพี่อุ๋ยนะครับสูตรเดียวเลยนะครับทฤษฎีเศษเหลือนะครับตัวตั้งคือ px ตัวหารก็คือ x ลบ c พอได้แล้วนี้นะฮะเราจะได้ว่าเศษที่เกิดขึ้นจะกลายเป็น p วงเล็บ c คำว่า p วงเล็บ c คือน้องเอา c ตัวนี้ครับแทนเข้าไปใน x เขียนไปเลยครับเอา c ตัวนี้แทนเข้าไปใน x อันนี้เขาเรียกทฤษฎีเศษเหลืออันนี้เขาเรียกทฤษฎีเศษเหลือยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าข้างล่างของน้องนะครับเป็น x ลบ 2นะครับเป็น x ลบ 2ให้น้องเอาอะไรไปแทนข้างบนครับเดาครับเอา2ครับงั้นถ้าเอา2แทนครับเศษที่ได้จะต้องตอบดังๆว่า p อะไรครับพูดมาเลยครับ p 2ครับเขียนตัวอย่างไว้ด้วยครับอย่างนี้นี่เองพี่อุ๋ยแล้วถ้าข้างล่างเป็น x บวก 5ล่ะเดี๋ยวจะดูว่าน้องตอบถูกไหมเอาอะไรแทนลบอะไรนะเก่งมากเพราะฉะนั้นเศษที่เหลือจะกลายเป็น p ลบอะไรดังๆ p ลบ5แสดงว่าต้องกลับเครื่องอะไรด้วยเชื่อไหมว่าตรงเนี้ยคนมีหลายคนมากใช้สูตรถูกแต่ลืมกลับอะไรครับกลับเครื่องหมายเอาโน้ตเอาไว้นี่ของดีเลยเนี่ยออกทุกปีแต่ออกแค่กี่ข้อเศษเหลือข้อเดียวแต่เพราะมันมีสูตรเดียวไงมันเหลือข้อเดียวน้องว่าคุ้มไหมถ้าต้องไปแล้วคุ้มไหมคุ้มคุ้มไม่คุ้มถามให้ดูใครอยากได้3คะแนนตามพี่มาเลยนะครับเดี๋ยวดูกันเริ่ม1 2 3โจทย์ให้ p อะไรมาดังๆ px แต่ในนั้นมีสัมประสิทธิ์ที่ติดตัวแปรชื่อว่าอะไรอยู่อันนึงครับ k ไม่เป็นไรครับติด k ไว้ก่อนช่างมันเศษแล้วเขาบอกว่าเศษเหลือขีดเส้นใต้ถ้าเจอคำว่าเศษเหลือเมื่อไหร่นี่คือทฤษฎีเศษอะไรครับเศษเหลือใครเป็นตัวตั้ง p อะไรพูดถูกต้องใครเป็นตัวหารดังๆ x ลบ 3เขาบอกว่าเศษเหลือเท่ากับ10เท่าไหร่ดังๆ18เพราะฉะนั้นเขียนเลยครับ px หารด้วย x ลบ 3เศษเท่ากับ18นี่เขียนงี้เลยจากบรรทัดที่2เขียนตามพี่อุ๋ยเลย px เป็นตัวตั้ง x ลบ 3เป็นตัวหารเศษที่เหลือที่ใช้โจทย์บอกมาคือ18ไหนโชว์หน่อยเอาอะไรไปแทนข้างบนสอนไปแล้วเมื่อกี้กลับเครื่องหมายเป็น3ถูกต้องครับเอา3ไปแทนครับนี่ใครไม่รู้นี่เสียดายเลยคะแนนไหนโชว์หน่อยถ้าแทนไปเลข p อะไรน้อง
p 3จับเท่ากับที่ให้มา10เท่าไหร่เรียบร้อย18อ๋อยังไหนบอกพี่อุ๋ยหน่อย p 3เราต้องแทนเลขอะไรลงไป3เวลาแทนตรง x เพราะฉะนั้นทุกคนใครเป็น x แทนเลขอะไรให้หมด3แต่ k ติดไว้ก่อนเริ่ม3กำลังอะไรอันแรก3กำลัง3ยังไม่ต้องคิดเลขครับเขียนไปก่อนว่า3กำลัง3บวกกับวงเล็บ k ลบอะไรน้อง k ลบ1ติดไว้ก่อน k ยังไม่รู้ไม่เป็นไรต่อมา x กำลัง2ก็เป็น3กำลังอะไร3กำลัง2เยี่ยมลบกับข้างหลัง k อะไรครับ k กำลัง3จับเท่ากับ18แสดงว่าเดี๋ยวจะรู้ใครแล้วเนี่ยรู้ k เพราะสมการที่ติด k ตัวเดียวจริงไหมไหนขอเสียงหน่อยว่า3กำลัง3ได้9หรือได้27จ้าแต่ถ้า3กำลัง2ได้9เอา9คูณเข้าไปในวงเล็บ k ลบ1เอา9คูณ k เป็น 9k 9เจอลบ1เป็นลบ9ยินดีด้วยลบกับข้างหลัง k กำลัง3ครับเท่ากับ18นี่แสดงว่าข้อนี้ใช้แค่ทฤษฎีเศษอะไรอย่างเดียวเศษเหลือสูตรเดียวเลยสูตรเดียวก็เสียวแล้วน้องมีข่าวดีกว่านั้นอีกนี่27ลบไป9เหลือเท่าไหร่พอดีแล้วถ้าขวาแม่งก็มี10อะไรเจ้าไม่เจ้าจ้าเขาออกข้อสอบแบบนี้ดีไหมเจ้ากันเยอะๆเงี้ยดีไหมดีเห็นไหมข้อสอบA levelเนี่ยอย่าไปว่าเขาอย่างเดียวนะชมเขาบ้างอันไหนดีเราก็ชมอันไหนไม่ดีเราก็ด่าไอ้ข้อที่หลอกพี่เนี่ยด่าได้เลยเหลือแค่ k ครับเอาลบ k กำลัง3ย้ายไปทางขวาครับทางซ้ายเหลือ0ขึ้นด้วย k กำลังอะไรก่อนเลย k กำลัง3 9k ย้ายไปเป็นลบอะไรครับลบ 9k ดึงตัวร่วมอะไรออก k ออกเราจะเหลือ k ลบอะไรข้างใน k กำลัง2ลบ9จริงไหมน้องมองออกไหมว่า9มองเป็น3กำลังอะไรได้3กำลัง2ได้ถ้าน้องมอง9เป็น3กำลัง2มันจะมีสูตรหนึ่งที่เราเคยเรียนว่าหน้ากำลัง2ลบหลังกำลังมันจะแยกเป็นวงเล็บหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลังเขียนไปเลยหน้าบวกหลังก็คือ k บวก3หน้าลบหลังก็คือ k ลบอะไรลบ3แล้วเมื่อกี้เราดึงตัวร่วมอะไรมาข้างหน้านะตอนแรกดึงใครออกมานะเมื่อกี้ดึง k เพราะฉะนั้นเราต้องตอบ k ทั้งหมด3ตัวมาเลยดีกว่า3ตัวมีใครบ้างเริ่มจากตัวแรก k เฉยๆตอบ0เฉียบตัวที่2กลับเครื่องหมายจากบวก3เป็นลบ3เฉียบตัวที่3กลับจากลบ3เป็น3 k 3ตัวนี้โจทย์เขาบอกใบ้มาว่า k เป็นจำนวนจริงอะไรจริงลบคำตอบมีหนึ่งเดียวคือลบ3ครับโหคนออกข้อสอบนี้แม่งวางแผนเรียบร้อยทุกอย่างเลยข่าวดีรู้ k ยังถ้ารู้ k แล้วเอา k ไปแทนใน px ได้ไหมได้ไหนโชว์หน่อย px หน้าตาจะเป็นไง1 2 3 px ขึ้นด้วย x กำลัง3เยี่ยมบวกกับ k ลบ1 k เท่าไหร่ลบ3ก็ลบ1แล้วตามด้วย x กำลัง2ลบ k กำลัง3 k ของน้องเป็นลบ3อย่าลืมใส่วงอะไรด้วยวงเล็บลบ3กำลัง3คิดเลขโชว์พี่อุ๋ยหน่อยลบ3ลบ1ตรงกลางเป็นลบอะไรครับลบ4เพราะฉะนั้น px ของน้องก็จะได้เป็น x กำลัง3ลบด้วย4 x กำลัง2ตัวเลขข้างหลังสูตรใครจะช่วยพี่อุ๋ยหน่อยลบ3กำลัง3กำลัง3เป็นกำลังคู่หรือกำลังคี่กำลังคี่ต้องติดอะไรคะติดลบ3กำลัง3 27เพราะฉะนั้นตัวข้างหลังจะเป็นลบ20อะไรแต่ข้างหน้ามันมีเครื่องหมายอะไรอยู่แล้วลบเจอลบเฉียบระวังด้วยนะตอนสอบเรื่องเครื่องหมายเนี่ยเตือนกันกี่รอบก็ต้องมีน้องคิดเลขผิดเหมือนกันอันนี้เข้าใจคำถามสุดท้ายเขาต้องการเศษเหลือโดยเอาอะไรไปหารคำถามสุดท้าย 2x บวกอะไรบวก1เพราะฉะนั้นขึ้นด้วย p อะไรเหมือนเดิม px แต่ข้างล่างเป็น 2x บวกอะไรบวก1จะมีใครเป็นผู้กล้าต้องเอาลบอะไรไปแทนลบ1ส่วนอะไรครับ
ใช่ เพราะตรงที่คำถามมันมีสัมประสิทธิ์หน้า x ด้วย ถ้ามีสัมประสิทธิ์ต้องเอาไปหารด้วยโอเคไหมสมมุติถ้าไม่มี2อ่ะเอาแค่ลบอะไรไปแทนอย่างเดียวดังๆลบ1แต่ถ้ามี2ด้วยต้องหารอะไรด้วยหาร2เพราะฉะนั้นเศษของน้องจะต้องเขียนว่าอะไรครับ p ครับวงเล็บอะไรครับน้องลบ1ส่วน2ครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลบ2ไปแทนแล้วนะอ้าวแทนเลยกลายเป็นลบ1ส่วน2ยกกำลัง3ลบด้วย4วงเล็บลบ1ส่วน2ยกกำลัง2แล้วบวกด้วย27ตอนสอบคิดเลขเหนื่อยไหมน้องเหนื่อย30ข้อพี่บอกเลยนะเหนื่อยนะยิ่งอายุพี่มากแล้วด้วยไปสอบนี่แบบโอ้โหแบบสู้น้องแทบไม่ได้จำได้ว่ารอบล่าสุดเนี่ยกินM150เข้าไปด้วย เพิ่มพลังปกติกินกาแฟเอาไม่อยู่สอบชั่วโมงครึ่งนี่แบบโอ้โหมันเมื่อไม่ได้อะแป๊บเดียวหมดเวลาแล้วอะอ้าวช่วยกันลบ1ส่วน2กำลัง3ครับกำลัง3เป็นกำลังเลขคู่หรือเลขคี่ติดอะไรด้วยน้องลบเป็นลบ1ส่วน8แต่ตรงกลางลบ1กำลัง2กำลัง2เป็นเลขคู่เลขคี่เลขคู่ลบ1ส่วน2กำลัง2ได้1ส่วนอะไรก่อน1ส่วน4ข้างหน้ามีลบ4ตัดกันเหลือลบอะไรครับน้องลบ1จริงไหมตัวสุดท้ายบวก27ลบ1บวก27เหลือ20อะไรครับ26เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลบ1ส่วน8บวก26คอลนอคือใคร8เอา8ทำไม26คูณ8คูณ26จะได้เป็น208ลบ1สุดท้ายคำตอบน้องตอบดังๆครับ200อะไรครับ207ส่วน8ตรงกับช้อยข้อไหนพอดีครับข้อ4เชิญครับนี่เราทำข้อสอบ A-Level ปีล่าสุดมาแล้วกี่ข้อเนี่ย9ข้อใน9ข้อมีข้อที่เป็นวิธีทำกี่ข้อเดียวใช่ไหมไอ้ข้อแรกใช่ไหมนะครับข้อนั้น5คะแนนนะครับส่วนข้อที่เป็นช้อยที่เราทำมาข้อละ3คะแนน8 3 24บวกกับ5เป็น29เต็ม100เกินค่าเฉลี่ย20ยังเกินแล้วแต่ว่าพอไหม29คะแนนพี่ว่าไม่พอหนูต้องมากกว่านั้นโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะครับได้แค่นี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับคงได้เจอกันอีกแล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะครับจะตั้งใจติวในบทที่เหลือต่อไปนะครับกับรายการของเรานะครับติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสุดท้ายนี้ขอให้น้องนะครับโชคดีนะครับขออวยพรให้นะครับโชคดีในการสอบนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทุกคนนะครับสวัสดีครับทั้งหมดทำความเคารพเอาละครับตอนนี้ติวเข้มเติมเต็มความรู้วิชาคณิตศาสตร์กับครูพี่อุ๋ยกันไปเรียบร้อยแล้วมาถามน้องแก้มดีกว่าหลังจากที่ไปติวมาเป็นยังไงบ้างค่ะก็รู้สึกว่าครูพี่อุ๋ยเนี่ยเป็นกันเองมากค่ะอารมณ์เหมือนพี่สอนน้องเลยแล้วก็รู้สึกสนุกมากค่ะกับการติวครั้งนี้ค่ะเหมือนติวแบบว่าเหมือนได้ติวตัวต่อตัวแล้วแกก็เก่งด้วยเนาะสอนให้แบบว่าเราไม่เกรงด้วยเนาะสนุกในห้องเรียนด้วยนะครับเราสามารถไปดูย้อนหลังได้ด้วยนะสมมุติว่าเราติวไปแล้วเรายังรู้สึกว่าเราอยากทบทวนอย่างเงี้ยไปดูได้เลยที่ www.etvthai.tv ทุกคนสามารถดูได้หมดนะครับแล้วก็ไปกดติดตามด้วยนะครับที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่เมาส์แล้วก็น้องแก้มนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเพราะไตรสิกขานี่ทุกคนแทบจะออกทุกปีเลยมันสำคัญมากต้องจำต้องท่องเลยล่ะอันนี้นะศีลสมาธิปัญญาคือไตรสิกขาแล้วอย่าไปสับสนกับพระรัตนตรัยอย่าสับสนกับไตรลักษณ์อะไรก็ตามที่มีไตรน่ะเลิกสับสนสักทีเถอะนะเป็นยังไงบ้างเรียนคณิตศาสตร์กับพี่อุ๋ยมาค่ะก็ตอนแรกก็คิดว่าถ้าดูจากภายนอกใช่ไหมคะครูจะดูเป็นคนแบบนิ่งๆดูดุอะค่ะแต่ว่าพอแบบได้เรียนครูเป็นคนที่สอนสนุกมากแล้วก็เข้าใจค่ะดูแบบเป็นกันเองน้องฟิล์มนะฮะน้องฟิล์มเราชอบไหมวิชานี้โดยปกติแล้วตอนแรกก็ไม่ชอบครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มชอบแล้วเพราะว่าครูเขาสอนดีมากก็คือแบบทำให้มันบางทีเนี่ยถ้าเราไปเจอคุณครูที่แบบว่าเก่งๆคุณครูที่สอนดีๆแล้วก็ทำให้เรามีความแบบสนใจได้มันก็สามารถที่เปลี่ยนความคิดเราได้